น้ำที่ใช้ล้างหน้าสามารถทำให้เกิดสิวได้เป็นความจริง cleanser ที่ไม่มีฟองแปลว่าอ่อนโยนกว่า cleanser ที่มีฟองไม่เสมอไปเครื่องล้างหน้าทำความสะอาดได้ดีกว่ามือไม่จริงนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับไปอีกครั้งกับพลิกหลังกลับวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมอิงเชื่อเลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังเริ่มสร้างสกินแคร์รูทีนอยู่เนี่ยก็มักจะตื่นเต้นกับการหาอะไรอย่างเช่นโทนเนอร์เซรั่มวิตามินซีต่างๆที่มีสรรพคุณมากมายมาใช้ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะคิดว่ากับขั้นตอนล้างหน้าเนี่ยจะล้างยังไงก็ได้ง่ายๆจบไปนะครับแต่ไม่จริงนะครับขั้นตอนล้างหน้าเนี่ยเป็นขั้นตอนในรูทีนที่มี impact ต่อผิวมากที่สุดแล้วเพราะช่วงเวลาล้างหน้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผิวของเราบอบบางที่สุดการล้างหน้าผิดวิธีเนี่ยสามารถนำไปสู่การระคายเคืองการอุดตันการแพ้ที่แย่ลงกว่าเดิมได้ซึ่งเชื่อหรือไม่ว่าขนาดเด็กหน้าห้องพลิกหลังกล่องหลายๆคนเนี่ยคนที่ใช้สกินแคร์มานานแสนนานแล้วก็มีความชำนาญแล้วเนี่ยก็ยังมีความเชื่อความเข้าใจผิดหลายๆอย่างเกี่ยวกับการล้างหน้าอยู่เลยเพราะทุกวันนี้เนี่ยมีการตลาดมีความเชื่อมีข้อมูลผิดๆนะครับที่พูดต่อๆกันมามากมายเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอิงได้รวบรวม20ความเชื่อความเข้าใจผิดที่พบบ่อยที่สุดเกี่ยวกับการล้างหน้านะครับวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนคัมภีร์นะครับเป็นเหมือนไบเบิลของการล้างหน้าอย่างถูกวิธีสามารถเก็บไว้ดูซ้ำๆได้ตลอดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้อิงด้วยนะครับถ้าพร้อมเบิกเนตรแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากความเข้าใจผิดพื้นฐาน101กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆอัพเลเวลไปอันที่ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากกดข้ามไม่งั้นจะดูไม่ดูเรื่องนะครับต้องใช้ cleanser ล้างหน้าเช้าเย็นทุกวัน says who ไม่จำเป็นเลยนะครับคนผิวแห้งสามารถล้างด้วยน้ำเปล่าในช่วงตอนเช้าได้เลยเพราะ cleanser เนี่ยมีสารทำความสะอาดหรือว่า surfactant ที่คอยดึงน้ำมันออกจากผิวเราอยู่นะครับคนที่มีผิวแห้งเนี่ยมีน้ำมันในผิวน้อยอยู่แล้วควรจะเก็บรักษามันเอาไว้นะครับอย่าพยายามล้างออกมากจนเกินไปส่วนคนที่มีผิวมันก็ใช้ได้เช้าเย็นไม่มีปัญหาเลยนะครับต่อไปนะครับต้องใช้ cleanser ล้างหน้าให้ถึง60วิถูกต้องแล้วนะครับเวลาล้างหน้าเนี่ยเราควรจะล้างประมาณ 30-60 วิไม่งั้นจะล้างไม่สะอาดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสารทำความสะอาดหรือว่า surfactant ใน cleanser เนี่ยเขามีหน้าตาแบบนี้ทุกคนเขาจะเป็นลูกบอลนะครับซึ่งเวลาที่เราถูลงไปบนผิวเนี่ยน้องก็จะดึงสิ่งสกปรกต่างๆเข้ามาอยู่ตรงกลางลูกบอลเป็นเหมือนกับเรือนจำสิ่งสกปรกซึ่งระยะเวลาโดยเฉลี่ยที่เราต้องถูหน้านะครับเพื่อให้สิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันถูกจับแล้วก็เข้ามาอยู่ในลูกกรงอันนี้เนี่ยก็คือประมาณ30-60 วิถ้าสั้นกว่านั้นเนี่ยอาจจะจับไม่หมดนะครับมีผู้ก่อการร้ายลอยนวลถ้าอย่างนั้นล้างหน้ายิ่งนานสัก2นาทีไปเลยยิ่งดีใช่ไหมพักก่อนนะครับเรือนจำนี้ไม่มีค่า OT ให้ไม่ต้องขยันเกินเพราะอะไรอย่างแรกเลยนะครับ surfactant เนี่ยเขาจะดึงน้ำมันไปเรื่อยๆเหมือนเวลาเราล้างจานเนี่ยทำไมบางคนถึงชอบแช่จานในน้ำยาซันไลท์ก่อนก็เพื่อให้ surfactant เนี่ยมันค่อยๆดึงความมันออกไปเรื่อยๆนะครับถึงเวลากลับมาล้างจริงๆเนี่ยมันก็จะได้ล้างออกง่ายขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเวลา cleanser อยู่บนผิวเรานานๆเนี่ยมันก็จะดึงน้ำมันออกไปเรื่อยๆซึ่งกรอบป้องกันผิวของเรามันทำมาจากอะไรก็ทำจากน้ำมันไงทุกคนถ้าดึงออกไปมากจนเกินไปก็จะนำไปสู่อาการระคายเคืองแล้วก็สิวเรื้อรังได้นะครับเหมือนกับสบู่นางแซงมาแรงแซงโค้งเมื่อช่วงก่อนนั่นเองต่อไปน้ำที่ใช้ล้างหน้าสามารถทำให้เกิดสิวได้เป็นความจริงรู้หรือไม่ว่าน้ำที่ใช้ล้างหน้าเนี่ยโดยเฉพาะในภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางของประเทศไทยเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้จริงๆเพราะน้ำในภูมิภาคเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีความกระด้างเป็นพิเศษน้ำที่มีความกระด้างก็คือน้ำที่มีแร่ธาตุแคลเซียมกับแมกนีเซียมเยอะเป็นพิเศษนะครับเกิดจากแหล่งน้ำที่ต้องผ่านหินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆเยอะนะครับซึ่งแร่พวกนี้เนี่ยมันสามารถทำปฏิกิริยาทางเคมีกับ surfactant หรือว่าสารทำความสะอาดใน cleanser ของเราได้นะครับทำให้มัน1เสื่อมประสิทธิภาพนะครับแล้วก็2เกิดคราบหรือว่าฟิล์มสบู่ที่เคลือบผิวล้างไม่ออกนะครับซึ่งมันจะนำไปสู่การระคายเคืองที่อาจจะก่อให้เกิดสิวภายภาคหน้าได้ประเทศไทยเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีน้ำกระด้างปานกลางถึงแรงโดยภาคเหนือเนี่ยจะมีความกระด้างมากที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแหล่งที่มาของน้ำในเขตนั้นๆด้วยนะครับถ้าเกิดคุณใช้ cleanser แล้วรู้สึกว่าฟองมันไม่ค่อยขึ้นหรือว่าพอล้างออกแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันล้างออกไม่หมดเป็นฟิล์มเคลือบผิวอยู่อาจจะต้องลองหาพวก water softener นะครับหรือว่าพวกเครื่องกรองน้ำที่มันลดความกระด้างของน้ำได้ก็น่าจะช่วยได้บ้างนะครับโอเคครับต่อไปเรามาอัพเลเวลดูความเชื่อมิธ201กันบ้างนะครับอย่างแรกนะครับ cleanser ที่มีฟองแปลว่ารุนแรงทำลายเกราะป้องกันผิวเดี๋ยวนะสายเข้านะครับฮัลโหล
ปี 2023 เขาโทรมานะครับเขาบอกให้อ่านงานวิจัยใหม่ๆดูบ้างใช่เมื่อก่อนเนี่ย cleanser ที่มีฟองเยอะๆเนี่ยก็คือ cleanser ที่แห้งตึงเพราะสมัยก่อนเนี่ยส่วนผสมเดียวที่สามารถสร้างฟองได้เยอะๆเนี่ยก็คือ sodium lauryl sulfate หรือว่า SLS ซึ่งเป็นสารทำความสะอาดที่เขามีความรุนแรงในตัวเพราะว่าน้องเนี่ยเขาตัวเล็กมากนะครับผอมมากเหมือนทำ IF 23-1 น้องก็เลยสามารถลงไปในผิวเราได้ลึกนะครับก็เลยสามารถก่อให้เกิดการระคายเคืองได้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆมากมายเลยมีสารทำความสะอาดที่ทำฟองได้เยอะแต่ว่ามีความอ่อนโยนไม่ว่าจะเป็น sarcosinate taurate glucoside betaine isothianate sultane นะครับหรือว่า ether sulfate และอีกมากมายเลยไม่ได้สูง150ตัวกระปุกกระปิกเหมือน SLS เขานะครับเพราะฉะนั้นจำไว้ว่าแค่เพราะ cleanser มีฟองเยอะไม่ได้หมายความว่าเขาจะรุนแรงเสมอไปนะครับขอยกตัวอย่างเลยละกันตัว Cosrx Low pH Good Morning Gel Cleanser ตัวนี้นะครับที่อิงเคยพูดถึงในวิดีโอหลายรอบแล้วนะครับเพราะว่าชอบมากๆเลยเป็นหนึ่งใน cleanser ในตำนานจากแบรนด์โปรดตลอดกาลของอิงเลยวันนี้เนี่ยทางเกาหลีเขาก็เลยได้ยกสายโทรมาหาอิงนะครับช่วยสนับสนุนส่วนหนึ่งของวิดีโอในวันนี้นะครับตัวนี้เขาใช้สารทำความสะอาด2ตัวนะครับมี Cocamidopropyl betaine แล้วก็ Sodium lauryl methyl isothianate เป็น2ตัวที่อ่อนโยนมากๆเลยนะครับแต่ว่ามีฟองเยอะให้ความรู้สึกล้างสนุกนะครับแล้วก็สะอาดโดยที่ไม่ทำให้เกิดการแห้งตึงเลยใช้แล้วเนี่ยผิวรู้สึกชุ่มชื้นนะครับเพราะว่าเขาก็มีค่า pH 5 เป็น pH ที่เหมาะกับเกราะป้องกันผิวของเราที่อยู่ 5.5 ด้วยนะครับรับรองว่าไม่มีซีนผิวแห้งลอกเหมือนนางแซงอาทิตย์ก่อนแน่นอนและตัวนี้ก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะครับเหมาะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนอกจากนี้เนี่ยในนี้เขาก็มีส่วนผสมของ betaine salicylate ด้วยนะครับชื่อคุณนะครับเป็นเพราะว่าเขาเป็นญาติของ salicylic acid ตัวที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับเพราะสามารถช่วยลดอาการอุดตันได้ดีเลยตัว betaine salicylate เนี่ยเขาจะอ่อนโยนกว่า salicylic acid ประมาณครึ่งต่อครึ่งเลยในนี้เนี่ยเขาใส่มาให้ 0.5% นะครับซึ่งก็คือเทียบเท่ากับ salicylic acid ประมาณ 0.25% เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เบามากๆเลยนะครับแปลว่าสามารถใช้ได้ทุกวันละ 2 ครั้งเลยถือว่าเป็น daily cleanser ที่สามารถช่วยคุมสิวได้ดีตัวหนึ่งนะครับไปกันต่อนะครับ cleanser ที่ไม่มีฟองแปลว่าอ่อนโยนกว่า cleanser ที่มีฟองไม่เสมอไปนักวิจัยพบว่ามีส่วนผสมหลายตัวเลยนะครับที่สามารถทำให้ cleanser ตัวหนึ่งเนี่ยมันอ่อนโยนได้ถึงแม้ว่าจะมีฟองเยอะอย่างเช่นการใส่ส่วนผสม emollients นะครับพวกน้ำมันไขมันต่างๆเช่น ceramides มีวิจัยหนึ่งที่เขาลองเทียบ cleanser ไม่มีฟองกับ cleanser ที่มีฟองกับ emollients นะครับพบว่า cleanser ที่มีฟองกับ emollients เนี่ยอ่อนโยนกว่าผิวมากกว่าอีกเพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อการตลาดว่าไม่มีฟองเท่ากับอ่อนโยนที่สุดมันแล้วแต่ฝีมือแล้วแต่รสมือของแม่ครัวทำสูตรตั้งหาก Sodium lauryl sulfate หรือ SLS อันตรายให้เลี่ยงหยุดฟังการตลาดและ beauty blogger ที่พูดสิ่งนี้ต่อๆกันมานะครับเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่สามารถทำให้น้องอ่อนโยนมากขึ้นได้แล้วอย่างที่บอกเลย SLS เนี่ยเขามีความผอมมีความสลิมนะครับก็เลยซึมเข้าผิวได้ดีเกินแต่เรามีเทคนิคนะครับสามารถใส่ surfactant อื่นๆเข้าไปนะครับให้มันเหมือนกับเป็นตัวจับมือกับ SLS ไม่ให้น้องเนี่ยวิ่งลงไปในผิวได้เร็วเกินภาษาเคมีเนี่ยเราเรียกว่าการปรับ critical micelle concentration นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณใช้ cleanser ที่มี SLS อยู่อย่าเพิ่งวิตกหรือว่าด่วนสรุปไปนะครับถ้าเกิดใช้แล้วไม่ได้รู้สึกแห้งตึงเนี่ยก็ให้ใช้ต่อได้เลยนะครับเครื่องล้างหน้าทำความสะอาดได้ดีกว่ามือไม่จริงนะครับบางคนเนี่ยคิดว่าเครื่องล้างหน้าแพงมากแปลว่าต้องดีมากเช่นกันรู้ไหมว่าอะไรมีมูลค่าสูงกว่าแบบว่าที่ไม่สามารถประเมินค่าได้เลยอะมือที่พ่อแม่ของคุณให้มานะครับสุดท้ายแล้วเราจะล้างหน้าสะอาดหรือไม่สะอาดเนี่ยขึ้นอยู่กับ surfactant ใน cleanser แล้วก็ระยะเวลาในการถูไม่ต้องสร้างความปวดหัวใหม่หรือว่ากิเลสใหม่ให้ตัวเองนะครับผิวหน้าต้องใช้แปรงขัดผิวไม่ใช่หม้อเนอะไม่ใช่ส้วมนะครับสตีมหรือไอร้อนสามารถช่วยเปิดรูขุมขนนะครับเคลียร์สิวได้ไหนใครเคยเอาหน้ารับไอร้อนจากหม้อหุงข้าวบ้างยกมืออิงนี่แหละทำตลอดนะครับตอนเด็กๆจะเป็นคนอาสาตักข้าวให้ทุกคนตลอดเวลานะครับเพราะว่าได้ไปที่หม้อหุงข้าวกดปุ่มคลิกนะครับแล้วก็มีไอขึ้นมารูขุมขนเปิดนะครับขับพิษขับสิ่งสกปรกโตชิบ้าบอกนี่ฉันเข้าวงการดูแลผิวตั้งแต่เมื่อไหร่ต้องเล่าว่าไอร้อนหรือว่าความร้อนต่างๆเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนขนาดรูขุมขนของเราได้นะครับรูขุมขนไม่สามารถปิดหรือเปิดได้ไอร้อนมีแต่จะทำให้ผิวระคายเคืองแล้วก็แห้งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นหยุดสตรีมผิวได้แล้วนะครับอยากหน้าสะอาดไปใช้เคลนเซอร์ล้างผิวต่อไปนะครับผิวสามารถขับพิษได้ฟังให้ดีๆนะครับผิวของเราไม่สามารถดีท็อกซ์ได้การเหงื่อออกไม่ได้เคลียร์รูขุมขนการฟอกผิวพอกผิวมาสก์ผิวด้วยโคลนหรือกินสมุนไพรนู่นนี่สารพัดนะครับไม่สามารถทำให้ผิวเราขับพิษได้เพราะมันไม่ได้อยู่ในโปรแกรมมิ่งของผิวนะครับเหมือนบอกให้มนุษย์บินหรือว่าหายใจในน้ำอ่ะจะตอนนี้หรืออีก1,000 ปีข้างหน้าก็ไม่สามารถทำได้แบรนด์ไหนที่ใช้คำว่า detox กระทุ้งพิษขับพิษใน cleanser นะครับต้องไปพักก่อนโอเคครับ graduate มาคลาส
301 กันต่อเลยดีกว่าทุกคนพร้อมหรือไม่อย่างแรกนะครับเราต้อง double cleanse หรือว่าทำความสะอาดผิว2ครั้งทุกครั้งที่ล้างหน้าไม่เสมอไปครับมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างเลยอย่างแรกคุณใช้กันแดดกันน้ำไหมถ้าเกิดใช้เนี่ยก็ควรทำ double cleanse นะครับอย่างที่2คุณทากันแดดซ้ำระหว่างวันหลายครั้งไหมถ้าใช้ก็ควรทำ double cleanse นะครับอย่างที่3ประสิทธิภาพ cleanser ปกติของคุณเนี่ยดีพอไหม cleanser บางตัวเนี่ยใช้สารทำความสะอาดที่อ่อนโยนมากๆเลยนะครับพวก cleanser เด็ก cleanser ผิวแพ้ง่ายสุดๆพวกนี้เนี่ยมักจะมีประสิทธิภาพในการชำระล้างที่ต่ำเพราะว่าเขาเอาความอ่อนโยนมาเป็นตัวตั้งก่อนสำหรับคนที่ใช้ cleanser พวกนี้เนี่ยอิงถึงแนะนำว่าให้ทำ double cleanse ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิด cleanser ของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้ต้องทำ double cleanse ก็ได้เหมือนกันนะครับต่อไป double cleanse ต้องทำด้วย oil หรือว่า balm cleanser เสมอไม่จริงนะครับสามารถทำได้ทั้งหมด3วิธีเลยอย่างแรกคือการใช้ cleanser ปกติ2ครั้งซึ่งอิงว่ามันก็อาจจะแรงเกินไปนะครับเพราะผิวเราต้องเจอ surfactant ที่มีประสิทธิภาพสูงตั้ง2ครั้งแน่วิธีต่อไปก็คือการใช้ oil หรือว่า balm cleanser และตามด้วย cleanser ปกตินะครับอิงว่าอันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะขั้นตอนแรกผิวได้เจอความชุ่มชื้นหลังจากนั้นก็ค่อยตามด้วย cleanser ที่มี surfactant อีกรอบนึงวิธีที่3นะครับก็คือ micellar บวกกับ cleanser ปกติก็เป็นวิธีที่ดีเช่นกันนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยใช้ surfactant เบามากๆแล้วก็ค่อยตามด้วย surfactant ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นในขั้นตอนที่2ถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากดูวิดีโอเต็มๆนะครับว่าแบบไหนทำยังไงแบบไหนเหมาะกับเราที่สุดเนี่ยก็สามารถกดดูได้ในวิดีโออันนี้เลยต่อไปนะครับใช้ oil หรือว่า balm cleanser แล้วต้องตามด้วย cleanser ปกติทุกครั้งเชื่อไหมว่าอาจจะไม่จำเป็นนะทุกคนจริงๆ oil หรือว่า balm cleanser ส่วนใหญ่เนี่ยมันทำความสะอาดได้ดีมากๆอยู่แล้วบางครั้งอาจจะไม่ต้องตามด้วย cleanser ปกติอีกรอบหนึ่งด้วยซ้ำแล้วถ้าเกิดใช้ oil หรือว่า balm cleanser แล้วไม่ตามด้วย cleanser ปกติเนี่ยจะทำให้เกิดการอุดตันไหมก็จริงในบางครั้งนั่นแหละ oil หรือว่า balm cleanser บางตัวเนี่ยเขาจะถูกออกแบบมาให้มันล้างออกไปจากผิวได้หมดจดจะมีพวกส่วนผสมของ polyethylene glycol หรือว่าพวก surfactant บางตัวอยู่นะครับแต่บางตัวก็ถูกดีไซน์มาให้มันทิ้งความมันไว้บนผิวเหมือนกันเขามองว่าเป็นการบำรุงผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นไปในตัวเลยมันก็จะขึ้นอยู่กับน้ำมันที่เขาใช้นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับผิวของเราด้วยว่าเราเป็นคน sensitive ต่อน้ำมันพวกนี้มากน้อยแค่ไหนผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยเองก็เคยเห็นนะครับว่าเขาก็ใส่พวกน้ำมันมะพร้าวมาเยอะซึ่งก็เป็นน้ำมันที่หลายๆคนเกิดสิวอุดตันนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ชอบความรู้สึกที่มีออยล์เคลือบผิวอยู่หลังล้างเนี่ยก็ให้ตามด้วย cleanser ปกตินะครับส่วนตัวอิงเองก็จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มนี้แหละต่อไปนะครับ micellar water เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวอุดตันก็จริงนะครับถึงแม้ว่า micellar water เนี่ยมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าต้องเปลืองสำลีต้องใช้สำลีถูหน้าเยอะด้วยนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นวิธีการทำ double cleanse ที่มีความอ่อนโยนนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงต่ำสำหรับคนที่มีปัญหาสิวอุดตันเพราะว่าน้องเนี่ยเขาไม่ได้ใช้พวกน้ำมันทำความสะอาดผิวเขาจะใช้เป็นกลุ่ม surfactant หรือว่าสารทำความสะอาดที่อ่อนโยนมากๆเลยนะครับตัวอย่างที่ดีมากๆตัวหนึ่งก็คือตัว COSRX Low pH Niacinamide Micellar Cleansing Water ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเขาใช้ polyglycerol 4 caprate เป็น surfactant อ่อนโยนที่อิงไม่เคยเห็นใน micellar water มาก่อนเลยถึงกับต้องไป research ข้อมูลเพิ่มเติมมาเลยนะครับและตอนนี้น้องได้ขึ้นแท่นเป็น surfactant micellar โปรดตัวใหม่ของอิงเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินอิงพูดว่า surfactant โปรดใน micellar water ของอิงก็คือ PEC 6เพราะว่าเขามีความอ่อนโยนแล้วก็ทำความสะอาดได้ดีแต่ปรากฏว่าตัวนี้ประสิทธิภาพเท่ากันแต่ว่ามีความอ่อนโยนกว่าอีกโอกาสแพ้ต่ำกว่าด้วยและส่วนตัวอิงว่ายังรักโลกมากกว่าด้วยนะครับเพราะ PEC 6เนี่ยเขาสกัดมาจากอุตสาหกรรมเพโตรเลียมแล้วก็ยังย่อยสลายได้ยากด้วยแต่ตัวนี้เนี่ยเขาสกัดจากผักแล้วก็ biodegradable ด้วยนะครับหรือว่าสามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้ง่ายที่สำคัญเนี่ยตอนที่ใช้นะครับตัวนี้เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าแสบตามากแล้วก็ไม่แสบผิวเลยนะครับโดยที่ยังสามารถทำความสะอาดได้ดีมากๆเลยนะครับและที่สำคัญอีกอย่างก็คือไม่มีน้ำหอมมาด้วยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้เลยนะครับก็คือมันเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีด้วยนะครับใช้เสร็จแล้วเนี่ยผิวไม่มีความแห้งตึงเลยน่าจะเป็นเพราะว่าเขามีทั้ง panthenol แล้วก็ hyaluronic acid มาให้ในปริมาณเยอะสามารถช่วยดึงน้ำเข้าผิวได้ดีนะครับแล้วก็มี allantoin niacinamide zinc PCA แล้วก็ metacastoside ที่สามารถช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการระคายเคืองที่อาจจะเกิดจากสารทำความสะอาดได้ดีด้วยโดยรวมเองว่าเป็นคู่หูที่ดีมากๆเลยของตัว low pH good morning cleanser ตัวนี้นะครับเพราะทั้งคู่ก็มีค่า pH ที่เหมาะกับผิวแล้วก็ไม่รบกวนเกราะป้องกันผิวด้วยนะครับต่อไปเมคอัพที่ตาควรจะใช้ cleanser สำหรับตาโดยเฉพาะไม่เสมอไปนะครับแต่ว่าก็ขอตอบว่าใช่ไว้ก่อนละกันเพราะจากประสบการณ์ส่วน
วนตัวเนี่ยเมคอัพที่ตามันติดค่อนข้างแน่นนะครับและสินค้าที่ไม่ได้ทำมาสำหรับตาโดยเฉพาะเนี่ยก็จะไม่สามารถทำความสะอาดได้อย่างจริงจังพอแล้วก็มักจะมีความแสบตาด้วยส่วนตัวยิ่งถึงเป็นคนชอบใช้พวก eye remover ที่เป็น by face นะครับมี oil แล้วก็ water ใส่สำลีเช็ดนะครับมันจะได้มีกริปได้ดียิ่งขึ้นก็จะเช็ดคราบได้ดีแล้วก็หมดจดกว่าพวก oil หรือว่า balm cleanser ทั่วไปนะครับใช้ toner เป็นขั้นตอนทำความสะอาดผิวได้ผิดนะครับอย่าสับสน micellar water กับ toner อาจจะเป็นน้ำเหมือนกันนะครับอาจจะมีความกาสลองซองปีบอยู่แต่ toner ไม่มีสารทำความสะอาดผิวน้องไม่มี surfactant อยู่นะครับถ้าเกิดคุณใช้ toner ชุบสำลีแล้วเช็ดหน้าพบว่ายังมีคราบอยู่เนี่ยแปลว่าคุณล้างหน้าไม่สะอาดต้องไปแก้ไขในขั้นตอนล้างหน้าก่อนนะครับจุดประสงค์ของ toner คือการบำรุงผิวด้วยส่วนผสมเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาผิวหลายๆอย่างไม่ใช่ขั้นตอนทำความสะอาดผิวนะครับยกตัวอย่างเช่นตัว COSRX Full Fit Propolis Synergy Toner ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เคยพูดอยู่บ่อยนะครับว่าสามารถช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีมากมีสารสกัดจากน้ำผึ้งนะครับมี Glycerin Panthenol Betaine นะครับมี Panthenol กับ Hyaluronic Acid ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีมากเป็นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ toner ที่ควรจะใช้หลังล้างหน้าเสร็จนะครับแล้วก็ไม่ได้ช่วยทำความสะอาดผิวแต่ว่าช่วยบำรุงผิวนั่นเองต่อไปนะครับส่วนผสม active ingredient ใน cleanser ไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะถูกล้างออกไปกับน้ำไม่เสมอไปแล้วกันส่วนผสมใน cleanser บางตัวเนี่ยมันก็สามารถเกาะผิวได้ดีนะครับแม้จะถูกน้ำล้างอย่างเช่น salicylic acid หรือว่า benzoyl peroxide สำหรับสิวเพนตาไวตินก็ดีนะครับสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีแม้จะถูกน้ำล้างแม้แต่ส่วนผสมช่วยลดรังแคในแชมพูต่างๆก็เช่นกันแต่ใดๆก็ตามถ้าเกิดเห็น cleanser เคลมแรงๆนะครับสามารถช่วยลดริ้วรอยลดหลุมสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆเนี่ยและส่วนผสมในนั้นคือวิตามิน C วิตามิน A หรือว่าสารสกัดจากสาหร่ายทะเลลึก Miracle Broth ช่วยถามแบรนด์กลับด้วยนะครับว่าเมื่อยมือไหมเห็นตำน้ำพริกละลายแม่น้ำขนาดนี้แล้วเมื่อยมือแทนเลยเอาไลน์หมอนวดไหมสุดท้ายนะครับใช้ oil cleanser ช่วยถูสิวหัวดำให้หลุดออกมาได้เป็นความจริงถ้าถูนานๆเนี่ยสัก1 นาทีขึ้นไปอ่ะสามารถทำให้สิวหัวดำบางตัวหลุดออกมาได้ด้วยนะครับเพราะทางเคมีเนี่ยอย่าลืมว่าน้ำมันชอบน้ำมันพวกน้ำมันใน oil cleanser เนี่ยมันก็จะช่วยดึงน้ำมันในรูขุมขนเราออกมาได้บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในความรู้สึกที่ฟินที่สุดของการใช้สกินแคร์แล้วทุกคนเอาละครับและนี่ก็คือความเชื่อเกี่ยวกับการล้างหน้าผิด20 อย่างนะครับเชื่อเลยว่าใครก็ตามที่ดูมาถึงตอนนี้และจดโน้ตอย่างดีนะครับได้กลายเป็นเอ็กซ์เพรสในการล้างหน้าเรียบร้อยถ้าเกิดเพื่อนชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณที่คิดว่าควรจะมีความรู้เรื่องการล้างหน้าพวกนี้ฝากติดตามเองได้บนโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยนะครับมี Facebook IG TikTok นะครับจะบอกว่าตอนนี้มี TikTok พลิกหลังกล่องแบบ Official แล้วด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่อิงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย